ค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะพบกันทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง 13 Family กับเรื่องราวดีๆที่จะเป็นสาระประโยชน์ให้ความรู้สร้างแรงบันดาลใจสำหรับผู้ชมและทุกๆคนในครอบครัวเลยนะคะวันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องซึ่งดิฉันได้แรงบันดาลใจมาจากการที่ได้ไปเยี่ยมชมการดำเนินการของมูลนิธิพระมหาไถ่เพื่อการพัฒนาคนพิการซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีแล้วก็ได้นำเสนอออกทางรายการเราไปแล้วตอนหนึ่งท่านผู้ชมอาจจะได้ชมแล้วก็ยังไม่เห็นเรื่องนี้เท่าไหร่นักแต่ว่าคุณพ่อบัตรหลวงซึ่งดูแลที่มูลนิธิอยู่ก็ได้เล่าให้ฟังนะคะว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นการเชิดหน้าชูตาสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนพิการของมูลนิธิอย่างหนึ่งก็คือการตั้ง call center ขึ้นมาเป็นศูนย์บริการและปรากฏว่าประสบความสำเร็จมากค่ะมีองค์กรเอกชนใช้บริการเป็นลูกค้าหลายหน่วยงานน่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าบางทีเราโทรศัพท์ไปแล้วเสียงที่รับเป็น call center น่ะเขาอยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้นะคะแต่ปรากฏว่ามีจำนวนไม่น้อยเลยที่ได้รับการฝึกพัฒนาและทำงานอยู่ที่นั่นค่ะวันนี้ดิฉันพูดคุยกับคนที่จะให้รายละเอียดทั้งหมดเลยนะคะก็คือคุณมานพเอี่ยมสะอาดท่านเป็นรองประธานบริหารบริษัทเรวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดภายใต้มูลนิธิพระมหาไถ่เพื่อการพัฒนาคนพิการค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์มานพสวัสดีครับโอ้โหทุกคนชื่นชมมากว่าถ้าเกิดว่ามูลนิธิพระมหาไถ่เพื่อการพัฒนาคนพิการฝึกอาชีพนู่นนี่นั่นจะเอาอะไรมาวัดผลแห่งความสำเร็จทุกคนบอกว่านี่เลยอันดับหนึ่งเลยก็คือเรคอร์เซ็นเตอร์ตั้งมานานหรือยังคะอาจารย์ถ้าเป็นรูปบริษัทเนี่ยเราตั้งมาประมาณปี59ปี59นี่เองแต่เราทำงานด้าน call center เนี่ยมา8ปีครับค่ะก็เพิ่งจะมาจดทะเบียนอะไรต่างๆแล้วก็เรียกว่าเป็นอะไรคะวิสาหกิจเพื่อสังคมใช่ครับ Social Enterprise เป็น Social Enterprise หรือว่า SE ซึ่งเราก็นำเสนอมาหลายรูปแบบแต่คราวนี้เป็น SE ของคนพิการใช่ครับอาจารย์ขาประทานโทษอาจารย์เองก็มาด้วยวีลแชร์นะใช่ครับอาจารย์ก็มาด้วยวีลแชร์อาจารย์ประสบเหตุหรือว่าเป็นไม่ครับเป็นโปลิโอครับโปลิโอตอน9 ขวบตั้งแต่9 ขวบครับผมค่ะขาด้านไหนคะ2 ข้างเลยครับ2 ข้างเลยถึงหลังนี่เลยครับค่ะครับก็เลยจะนั่งเตี้ยๆนิดหน่อยค่ะ ตั้งแต่9 ขวบอาจารย์ก็ต้องเปลี่ยนชีวิตเลยนะคะครับก็ตอนที่พิการนั้นผมก็ไปเรียนที่โรงเรียนศรีสังวาลอาจจะเคยได้ยินนะครับอยู่ปากเกร็ดนนทบุรีครับก็เรียนจบแล้วก็เรียนต่อในภาคปกติทั่วไปนะครับแล้วก็มาเรียนที่โรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่พัทยาปัจจุบันก็เปลี่ยนเป็นเทคโนโลยีพระมหาไถ่นะครับก็มีการพัฒนาเรื่องการเรียนการสอนแล้วก็ยกระดับขึ้นมาแต่เมื่อก่อนก็คือเป็นโรงเรียนอาชีวะใช่ครับโรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่ครับผมก็ฝึกคนหลายอาชีพอะไรต่างๆมากเลยนะคะอาจารย์ไปเรียนทางด้านไหนเราเน้นทางด้านของคอมพิวเตอร์ครับที่โรงเรียนเนี่ยจะมี4หลักสูตรนะคอมพิวเตอร์แล้วก็มีคอมพิวเตอร์และการจัดการธุรกิจภาคภาษาอังกฤษมีเขียนแบบแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์นะครับก็4หลักสูตรนี้อาจารย์เรียนทั้ง4หลักสูตรไหมคะตอนที่อาจารย์เรียนผมเรียนด้านคอมพิวเตอร์เขียนโปรแกรมเลยอะครับเป็นโปรแกรมเมอร์จบมานานแล้วใช่ไหมคะต้องทำอะไรมาก่อนที่จะมาทำ SE อันนี้ครับก็30 กว่าปี30 กว่าปีอาจารย์ทำอะไรมาบ้างก็พอจบปุ๊บก็ไปเป็นโปรแกรมเมอร์ประจำบริษัทแล้วก็ตอนหลังเนี่ยก็ทางโรงเรียนก็มาชวนบอกว่าไม่มีคนที่จะสอนรุ่นน้องนะเราก็มาช่วยกันพัฒนาอาชีพให้กับคนพิการดีกว่านะก็ย้ายมาเป็นอาจารย์อยู่ประมาณ17 ปีอยู่ในอาชีวะพระมหาไถ่เลย17 ปีเสร็จแล้วตอนหลังเขาก็ให้มาดูแลในส่วนของมูลนิธิในมูลนิธิก็มีศูนย์จัดหางานคนพิการมีหลายส่วนแต่อันนึงเลยก็คือศูนย์พัฒนาธุรกิจเพื่อสังคมเรามองว่ามูลนิธิเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือการรับบริจาคความยั่งยืนไม่แน่ใจไม่มีครับผมสงเคราะห์อย่างเดียวเงินทองอะไรที่จะสงเคราะห์ก็คือต้องรับบริจาคทางเดียวใช่ครับเราก็มองว่าทำยังไงเราถึงจะอยู่ได้อย่างยั่งยืนแล้วก็เราก็มองอีกว่าถ้าเราทำธุรกิจเพื่อที่จะหาเงินมาสนับสนุนมูลนิธิเนี่ยน่าจะเป็นหนทางที่ดีกว่าเราก็เลยเริ่มนะจากธุรกิจ call center
เมื่อประมาณ 8 ปีที่แล้ว เราก็ได้รับการสนับสนุนจาก AIS เราก็เริ่มต้นด้วยทีมงานเอเจนต์ประมาณสัก8 คนแล้วก็มีซูเปอร์วิเซอร์1 คนนะครับอาจารย์คะลูกค้าคิดขึ้นมาก่อนหรือเราคิดขึ้นมาก่อนแล้วต่างฝ่ายต่างมาเจอกันคือใครเริ่มก่อนนะเนี่ยคือเราเห็นว่า AIS เนี่ยมี call center คนพิการเจ้าแรกอ๋อใช่เพราะเขาก็ตาบอดใช่ไหมครับใช่มีตาบอดมีน้องหูหนวกนะเราก็บอกในเมื่อคุณมีตาบอดแล้วนะคุณมีคนหูหนวกแล้วนะเอาคนตาดีบ้างไหมคนพูดได้ด้วยร่างกายบ้างไหมเราก็ชวนเขานะครับเขาก็โอเคสนับสนุนก็เป็นเจ้าแรกพอเจ้าแรกมาปุ๊บก็มีในเครือเซ็นทรัลก็มี Power Buy มาเริ่มกับเราก็ประมาณ6 ปีแล้วครับนะพอ Power Buy มาเสร็จปุ๊บก็ใช้งานแล้วคนพิการทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพก็ขอเพิ่มอีกปัจจุบันก็มีไทยวัสดุของเครือเซ็นทรัลมานะฮะแล้วก็ตอนหลังก็มากันเยอะเลยครับบริษัทประกันมั่งอะไรบ้างนะครับก็เกือบ10 บริษัทขออนุญาตนะคะคุณผู้ชมคืออยากจะให้เห็นไม่ได้ตั้งใจจะโฆษณา แต่ว่านี่คือองค์กรที่พอเราเห็นโลโก้ปุ๊บใช่ไหมคะเห็นโลโก้ปุ๊บเรารู้เลยว่าคือองค์กรใหญ่คือภาคธุรกิจที่เขามีกำลังแล้วก็เขาสนับสนุนคนพิการผ่านการทำ call center หรืออะไรก็แล้วแต่ที่สามารถจะจ้างงานได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้ตั้งใจจะโฆษณาแต่ก็ต้องขอบคุณเพราะถ้าเกิดว่าไม่มีภาคเอกชนเราก็ไม่มีลูกค้าที่จะทำงานต่อใช่ไหมอาจารย์ตอนแรกอาจารย์ฝึกยังไงอ่ะก็เราก็เตรียมคนประมาณเดือนหนึ่งAIS ก็มาช่วยสอนเตรียมกันทั้งคือคนพิการเนี่ยเรามีโรงเรียนฝึกอาชีพคนพิการมีความรู้ความสามารถในการใช้คอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะเราก็คัดเลือกคนที่มีน้ำเสียงใช้ได้ส่วนหนึ่งเลยต้องเลือกคุณสมบัติจากเสียงก่อนอันดับหนึ่งและอะไรอีกคะใช้คอมพิวเตอร์ได้โดยเฉพาะต้องพิมพ์แบบสัมผัสเพราะจะได้ไวใช่ครับหมายถึงอะไรคะเวลารับเปลือกร่องทุกเลยต้องแบบฟังปุ๊บพิมพ์ไวหรือว่ายังไงของเราเป็นรับยกเลิก SMS ตอนที่เราเริ่มต้นคือลูกค้าเขาก็จะเลือกเฉพาะงานบางอย่างใช่ครับที่ส่งมาให้ใช่ครับคืองานยกเลิก SMS เนี่ยต่อคนนะ240 สายต่อคนต่อวันแต่ปัจจุบันนี้ลดลงเพราะว่ามันมีระบบตอบอัตโนมัตินะแต่ตอนเริ่มต้นเนี่ย240 สายต่อคนต่อวันตอนแรกคือฝึกกี่คนนะคะ8 คนฝึก8 คนผู้หญิงผู้ชายก็ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยครับผมค่ะแล้วตอนที่ฝึกเหมือนกับว่าเขาก็จะต้องคือลูกค้าเองจะต้องบอกว่าต้องพูดอะไรบ้างใช่ครับเขาก็จะมีสคริปต์ให้เราก็ต้องฝึกตามสคริปต์เราต้องฝึกตามสคริปต์ฝึกใช้โปรแกรมนะพอฝึกเสร็จปุ๊บเขาต้องมีระบบการโรลเพลย์จำลองเหมือนกับลูกค้าโทรเข้ามาจริงเราจะรับสายโต้ตอบกับลูกค้ายังไงลูกค้าไม่ต้องการอันนี้เราจะทำยังไงลูกค้ามีปัญหาเราจะตอบยังไงอะไรทำนองนี้เขาก็จะคือเวิร์กช็อปกันหนักเลยเพราะว่าจะต้องรู้วิธีการแก้ปัญหาใช่ครับเพราะว่า1นะเราต้องตอบได้เหมือนกับพนักงานของ AIS เลยนะต้องเออร์เลอร์น้อยที่สุดนะลูกค้าจะต้องไม่มีแบบคอมเพลนอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ต้องแบบเขาเรียกอะไรนะ KPI ที่วัดเนี่ยต้องเท่ากับพนักงานในบริษัทเขาเลยใช่ครับตอนแรกเขาก็ถามบอกอาจารย์เอาสัก80ไหมผมก็บอกว่าทำไมต้อง80ด้วยล่ะในเมื่อเราก็ใช้มือใช่ไหมพูดเหมือนกันใช้มือเหมือนกันใช้คอมพิวเตอร์เหมือนกันนะทำไมเราต้องใช้น้อยกว่าล่ะต้องวัด KPI เราน้อยกว่าล่ะนะมันก็ต้องเท่ากันน่ะในเมื่อเราอยากจะทำงานอาจารย์ก็ตั้งเป้าชัดสู้ใช่ครับห้องที่เห็นนี่คือห้องที่ทำงานของ call center ในบริษัทเรวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดใช่ไหมคะใช่ครับคือเรวิสาหกิจเพื่อสังคมก็ทำเป็นอาคารหนึ่งต่างหากเลยอยู่ในมูลนิธิพระมหาไทยอยู่ในอาคารที่มูลนิธิแต่เราก็จองไว้หลายห้องเพราะว่ามีตั้ง80 คนขยายขึ้นเรื่อยๆจนถึง80 คนผมตั้งใจไว้ถึง300แล้วก็ในอนาคตเนี่ยอยากจะให้ถึง 1,000 ถามว่า 1,000 นี้จะทำได้เหรอ
นะปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าเทคโนโลยีเกี่ยวกับ call center เนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ออฟฟิศอย่างเดียว call center ที่บ้านก็ได้นะก็เรียก work at home ใช่ไหมฮะแล้วก็คนพิการเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องการเดินทาง ค่ะ นะถ้าเราต้องเข้ามาทำงานในกรุงเทพหรือมาทำงานที่สำนักงานของลูกค้า มีโอกาสน้อย โอกาสน้อยครับ แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะต่ออินเทอร์เน็ตเข้าไปที่บ้าน แล้วก็เป็นเหมือนกับพนักงานคนหนึ่งของที่ออฟฟิศของลูกค้าเลย ซึ่งคนที่เป็นหัวหน้างานหรือว่าเราพอเราแจกงานไปปุ๊บ แต่ว่าเราก็เป็นคนวัด KPI ใช่ เรามีระบบเทรน อืม เราต้องเทรนให้มั่นใจก่อนว่าคนพิการนั้นทำงานได้ เราถึงจะให้เขารับงานลูกค้า ค่ะ เราสามารถที่จะรับ 24 ชั่วโมงนะ ค่ะ จริงเหรอคะ ใช่ครับ ปัจจุบันนี้ เปลี่ยกะกันยังไงอะคะ ก็ 3 กะถ้า 3 24 ชั่วโมงครับผมก็งานเนี่ยยกตัวอย่างเช่นอย่าง AS เนี่ยเราก็รับงานก็ง่ายบ้างยากบ้างนะงานที่ยากงานง่ายเนี่ยก็คือรับยกเลิก SMS ดอกจัน137อาจจะเคยได้ยิน ค่ะ แต่งานที่ยากขึ้นก็คืองาน convert เขาเรียก convert เปลี่ยนโปรโมชั่นลูกค้า อ๋อ อย่างสมมุติว่าพิธีกรใช้โปรโมชั่น500 ตอน บาท เนี้ยหนูใช้แพ็กเกจนี้อยู่นะ โทรได้กี่นาที เล่นเน็ตได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ใช่สมมุติ แต่ไพอใจ 500 แล้วอยากจะเปลี่ยน ไม่ฮะคุณโปรโมชั่น 500 แต่ใช้จริง1,000ทีมผมก็จะโทรไปนำเสนอคุณใช้เน็ตเยอะนะ คุณโทรน้อยใช้แพ็กเกจตัวนี้สิอยู่ประมาณสักเท่านี้บาทถูกกว่าที่คุณใช้อยู่อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ย คือจริงๆ มันก็เหมือนลักษณะการ ตลด ขายใช่ครับ ก็ทำหน้าที่การตลาดเข้าไปด้วย แล้วก็ ใช่ โทรเชิงรุกหาลูกค้า ใช่ครับ อ๋อเนี่ยค่ะ ชักนึกออกแล้วบางทีคนโทรมาเสนอโปรโมชั่น อาจจะเป็นทีมเรวิสาหกิจเพื่อสังคมก็ได้ ทีม นะ ที เนี่ ม ย ผมที่เขาเป็นส่วนหนึ่ง นี่เอง ครับผม อ๋อค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือทำงานตั้งแต่ระดับพื้นฐานง่าย ครับ ๆ แล้วก็เขาก็มีสคริปต์ให้อยู่แล้ว ใช่ จนกระทั่งต้องเข้าใจธุรกิจของลูกค้า ครับ ว่าเป้าหมายธุรกิจคืออะไรบริการผลิตภัณฑ์เขามีอะไรบ้าง ต้องเข้าใจมาก ๆ เลย ใช่ครับ แล้วก็ทำอย่างอื่นขยายไป เพิ่ม ได้ ความ ทำงาย าน ก ขา ขึ้ ย นเรื่อยๆ ได้ทำการตลาด ครับ ได้ แล้วก็โดยเฉพาะงานพวกเกี่ยวกับเซอร์เวย์เทเลเซอร์เวย์นะการเก็บข้อมูลลูกค้าอะไรพวกเนี้ยอันนี้เป็นงานถนัดของเราเลยนะครับ คือหนิงเห็นว่าลูกค้ามีหลากหลายมาก เช่น บริษัทน้ำมันอ่ะบริษัทรถยนต์นะบริษัทวัสดุก่อสร้าง ครับ พวกนี้ก็ต้องเทรนให้เข้าใจธุรกิจของ ใช่ครับ ลูกค้าทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ รถยนต์อย่างเงี้ยโทรมามีปัญหาเรื่องรถยนต์อย่างเงี้ย ก็ เร ถามว่าเขาก็เอางานง่าย ๆ เหมือนกัน อืม นะซื้อปีไหน ก็แบบคล้ายๆกับงานสำรวจ อ๋อ นะยังใช้อยู่หรือเปล่า อืม บอกต่อลูกค้าไหมอะไรเนี้ยผมก็ไม่รู้นะเขาก็ พวกสำรวจความคิดเห็น ใช่ครับ อย่างนี้นี่เองค่ะ แล้วก็คือที่ผ่านมาเนี่ยอะไรที่ลูกค้าสะท้อนกลับมาที่อาจารย์ว่าอันนี้คือจุดเด่นของพวกเรา อันนี้คือจุดที่เราต้องแก้ไขมีไหมคะ จุดข้อดีของเราเนี่ยก็คือจุดแข็งนะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบริษัท call center ก็จะมีคนเข้าออกเยอะนะเขาก็บอกกันอุ้ยบางบริษัทเนี่ยเข้าร้อยออกร้อยเลยนะ อ๋อ turnover สูงนะแต่น้องๆที่ทำงานกับทางเลค call center เราเนี่ยนะ จะไม่ค่อยเปลี่ยนงาน ใช่ครับ เพราะว่าเราได้รับโอกาส พอเราได้รับโอกาสเราก็ปลูกฝังว่าเฮ้ยโอกาสมันมาถึงเราเนี่ยเราต้องรักษาไว้ เราต้องทำงานให้คุ้มกับสิ่งที่เขาไว้วางใจให้กับเรา เราก็ปลูกฝังทุกคนนะครับ บางคนนี่อยู่มาอย่างเอสนี่อยู่8 ปีบางคนยังไม่ไปเลยนะ ค่ะ ผมบอกเฮ้ยคุณย้ายไปทำที่อื่นที่อาจจะได้เป็นหัวหน้างานอะไรต่ออะไรพวกเนี้ยเพราะว่า AS เนี่ยเขาเอารูปแบบที่ทำกับเราเนี่ยไปขยายจังหวัดอื่นด้วยเช่นหนองคายขอนแก่นลำปางเลยประมาณ10 กว่าจังหวัด หมายถึงว่าเขาจับมือกับสถานพัฒนาหรือสถานสงเคราะห์ เป็น อะไรต่างๆอย่างนี้ ใช่ ใช่ไหมคะเพื่อ ใช่ ฝึกอาชีพแล้วก็ให้งานเขา ใช่ครับ อ๋อ เขาก็ เราก็ไม่ห่วงเนาะรูปแบ ครับ บ อย่างนี้ก็จะได้ทำให้คนพิการมีงานทำเพิ่มขึ้น ใช่เราก็บอกเฮ้ยคุณก็ไปอยู่กับเขาสิคุณจะได้มีโอกาสก้าวหน้า ไปเป็นหัวหน้า ไปเป็นซุปเปอร์ไวเซอร์บางคนก็บอกโอ้ไม่ไปอะอยากอยู่นี่ เพราะว่าเขาชินไงเมืองพัทยาเป็นเมืองที่คนพิการที่อยู่แถวๆนั้นนะถ้าเฉพาะในเมืองพัทยาที่จดทะเบียนเนี่ยก็ประมาณสัก700 กว่าคน
คือมีเพื่อนมีสังคม ใช่ครับ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณูปโภคอะไรก็ ครับ อยู่ในขั้นที่พึงพอใจ ครับ ก็ติดงานติดบ้านติดสังคมติด ทำนอง เพื่อ นั้น น ไม่ก็เลยไม่อยาก ทำนองนั้น ย้า เลย ย งานไปไหนนี่ก็คือ ใช่ ข้อ ครับ ดีที่หนึ่งสงสัยอีกอย่างนึงค่ะเวลาสมมติว่าเรามีลูกค้าแต่ละเจ้าแล้วก็เท่ากับว่าเราต้องรับคนใหม่ ใช่ใช่ เพื่อปั้นคนสำหรับลูกค้าเจ้านั้น ครับ ไม่มีว่าคนในเรแต่ว่ารับงานเป็น call center ให้กับหลายแห่ง มี เหมือนกันนะคะ บางงานเราก็อาจจะรับ2-3 อย่างได้ ซึ่งก็แปลว่าคนนั้นมีศักยภาพที่ทำได้ ใช่ครับ แต่ว่าเช่นเช้ามาเป็น call center รถยนต์บ่ายมาวัสดุก่อสร้าง ไม่ติดขนาดนั้นแล้วเราก็ดูว่างานมันเหลื่อมเวลากันอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ นะบางงานอาจจะช่วงหลัง4 โมงเย็นอะไรเงี้ยเฉพาะใช้เวลา1 ชั่วโมงเพื่อ ค่ะ เตรียมงานอะไรเงี้ย ถ้ามีศักยภาพแล้วก็ส่งเสริม ใช่ครับ รายได้เขาเป็นยังไงคะ call center ผู้พิการที่เร call center คือขั้นต่ำเนี่ย9,000 สตาร์ทเลยเงินเดือน ครับ ขั้นต่ำ ใช่ 9,000 ครับ แล้วก็จนกระทั่ง12,000 14,000ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถและก็อายุงาน ค่ะ นะครับ ค่ะ ทีนี้สมมุติว่าพอเรามีลูกค้าทางเรเองตั้งเหมือนกับว่าตั้งอัตราการให้บริการหรือว่าเขาต้องจัดงบเท่าไหร่สำหรับที่จะให้ผู้พิการที่เร call center ทำงานให้อะ คื ค่ะ อ แล้วเราต้องมีสัดส่วนเข้ามูลนิธิพระมหาไทยไหมคะหรือ ก็เราก็เหมือนธุรกิจทั่วไป มันก็จะต้องมีในสัดส่วนที่เป็นอะไรนะค่ากำไรหรือว่า ค่ะ ค่าบริหารจัดการ ค่ะ นะครับ คือเราก็รับตั้งแต่ซีดเขาเรียกเป็นซีดละ 35,000 ค่ะ นะครับ หรืออาจจะรับเป็นงานบางงาน 35,000นี่คือ 35,000 ต่อเดือน ค่ะ นะครับ ซีดเหมือนกับ1โปรเจกต์เนี่ย หนึ่งเอเจนต์ 1เอเจนต์ ครับก็ประมาณ 35,000 ต่อคนต่อเดือน ค่ะ หรือบางงานเนี่ยเขาต้องการที่จะโทรไปเพื่อเชิญชวนให้ลูกค้ามาร่วมงาน อันนี้เป็นโปรเจกต์เล็กๆ เราก็มาคำนวณดูว่าลูกค้าคุณเท่าไหร่นะ10,000ใช่ไหมผมอาจจะโทรได้ประมาณ 5,000 ผมคิด 5,000 เลคคอร์ดละ30 บาทอะไรเงี้ยเราก็ทำให้นะเขาเรียกว่าเปอร์ซักเซส ค่ะ นะก็หลากหลายรูปแบบที่เราจะตกลงกับลูกค้า ค่ะ ไม่ใช่ว่าคุณต้องมาจ้างผม 35,000อย่างเดียว ไม่ใช่ว่าคุณต้องจ้างผมแบบ1 ปีเท่านั้นอะไรงี้ไม่ใช่ ค่ะ หลากหลายรูปแบบที่ต้องการ ค่ะ เพราะฉะนั้นองค์กรที่จะเปิดโอกาสให้ผู้พิการทำงาน call center ไปปรึกษาหารือได้เลย ครับ แล้วก็ ผม เหมือนกับวางแผนร่วมกัน ฝึกอบรมและพัฒนาบุคลากรร่วมกัน ครับใช่ เพื่อจะได้ให้โอกาสค่ะสำคัญที่สุดคือเรื่องของโอกาสนะ ใช่ อาจารย์ ครั คะ บ พักกันสักครู่เดียวค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังเรื่องของเป้าหมายวิสัยทัศน์ของอาจารย์เองในการบริหารเรวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด ว่าจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรรวมไปถึงสิ่งที่อาจารย์อยากจะให้ข้อคิดและก็แรงบันดาลใจสำหรับพวกเรา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีกำลัง เช่น ภาคธุรกิจต่างๆนะคะ สักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะ อยากจะสนับสนุนให้ผู้ที่มีกำลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทใหญ่น้อยภาคเอกชน โดยเฉพาะบริษัทไหนหรือองค์กรไหนที่มี call center ที่มีภาระงานมากๆนะคะ แต่ว่ากำลังคนไม่พอหรือว่าอยากจะตัดงานแบบเนี้ยบางอย่างเนี่ยออกเป็น outsource ไป ลดการบริหารจัดการต้นทุนประจำในบริษัทท่านแบบนี้แหละค่ะเนี่ยค่ะเรเขากำลังปั้นคนแล้วก็ประสบความสำเร็จจากผลงานที่มีลูกค้ามากมายประทับใจ ก็เลยอยากจะสนับสนุนนะคะที่ก็คือสามารถติดต่อไปได้ ครับ ติดต่อช่องทางไหนดีอะคะที่จะสะดวกที่สุดนะคะอาจารย์ ก็ถ้าติดต่อฝ่ายการตลาดก็ 063-375-5566 นะครับ ค่ะ ให้อีกเบอร์หนึ่งนะคะ 0968654739 Facebook เรคอร์นี่เจอเลย เจอเลยครับ ก็ไปฝากข้อมูลข้อความหรือว่าจะ inbox หรือจะปรึกษาหรือว่าเขียนไปถึงอาจารย์มานพเลยก็ได้ ครับ นะคะ ได้ครับผม ก็สามารถที่จะไปร่วมกันสร้างบุคลากรขึ้นมานิ่งเห็นอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์นำมาฝากนะคะเป็นแผ่นพับ บอกว่า
โทรเลย 1479 สายด่วนคนพิการได้งานเข้าถึงสิทธิ์เพื่อชีวิตที่ดีกว่าของมูลนิธิพระมหาไถยเพื่อการพัฒนาคนพิการค่ะ เบอร์นี้ทำอะไรได้บ้างเหรอคะ คืออย่างนี้ครับว่าคนพิการที่อยากเรียนหนังสืออยากมีงานทำถูกริดรอนสิทธิ์อะไรต่างๆนะครับก็ให้โทรเข้ามาที่ 1479นะหรือว่าถ้าคุณไปพบเห็นคนพิการไม่รู้จะช่วยเขาอย่างไร ก็ยื่นเบอร์ 1479 ให้เขาโทรมาที่เรา อย่างนั้นก็ได้ นะครับ ค่ะ ปัจจุบัน 1479 ครับปัจจุบันก็มีคนที่โทรเข้ามาประมาณสัก10,000 กว่าคนได้ 10,000 กว่าคนต่อ เอาไม่ใช่ต่อ หรื วั อน สถิติรวบรวม สถิติรวม สถิติรวบรว ครั ม บ 10,000 กว่า แต่ คนแล้ว แต่ หมื่น คือก ว่า อย่า ค ง น นี้ ได้งานไปกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ก็พอสมควร พอสม รับ ควร เพราะว่าทุกเคสที่เข้ามาเนี่ยเราจะมีทีมที่ลงไปก็เรียกบริหารจัดการเคส คือต้องไปสำรวจข้อมูลข้อเท็จจริง อยากมีงานทำเราก็ต้องหางานให้เขา ค่ะ เรามีศูนย์จัดหางานด้วยที่มูลนิธินะอยากเรียนหนังสือเราก็ติดต่อประสานงานให้ได้เรียนหนังสือ อะไรทำนองเนี้ยครับเราก็จะต้องจัดการในสิ่งที่เขาต้องการให้เราช่วยเหลือ ค่ะ ครับ หรือว่า อันนี้เรามี มีความรู้ความสามารถทางคอมพิวเตอร์ สุ่มเสียงดีพูดจาไพเราะมีจิตวิทยาใจเย็นต่างๆ ก็มาสมัครทำงาน call center กับอาจารย์ได้ ใช่ครับ ปัจจุบันก็มีหลายบริษัทที่กำลังเจรจากันอยู่ ค่ะ อาจจะยกตัวอย่างได้เนาะ ค่ะ อย่างทีวีไดเรกอย่างเงี้ย ค่ะ นะก็สนใจให้น้องๆคนพิการของเราเป็น call center ให้ แล้วก็โดยเฉพาะน้องที่เป็นตาบอด ค่ะ น้องตาบอดเราจะเห็นว่าเสียงเพราะ ค่ะ มีเขาเรียกวาทศิลป์ในการพูด แล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์ได้นะตรงนี้เราก็เอาจุดแข็งจุดเด่นของเขาเนี่ยมาใช้งานครับ ค่ะยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะอาจารย์ ครับ และนี่ก็คือสิ่งที่ทุกคนสามารถหยิบยื่นให้ได้ก็คือโอกาสและก็ความเชื่อมั่นนะคะ แต่ว่าอย่าง Ray Call Center เนี่ยได้รับการรับรองเรื่องของคุณภาพ ผ่านการให้บริการลูกค้าองค์กรใหญ่ๆมาแล้วมากมาย แล้วก็แนวโน้มก็น่าจะมีต่อไปเรื่อยๆ อาจารย์ขาปิดท้ายในเวลาสั้นๆ อยากจะให้อาจารย์ให้ข้อคิดหรือแรงบันดาลใจที่จะเป็นประโยชน์สำหรับตัวผู้พิการเอง แล้วก็สังคมค่ะ ก่อนที่จะสรุปนิดหนึ่งได้ไหมครับ คือบริษัทเลวิสาหกิจเพื่อสังคมของเราเนี่ยเป็นบริษัทที่ได้รับการรับรอง จากกระทรวงพมเมื่อวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมา ค่ะ มี 15 บริษัท ค่ะ นะครับ เป็นชุดแรกของวิสาหกิจเพื่อสังคม 1 ใน 15 แต่เป็น ผม บริษัทที่ทำงานกับผู้พิการเนี่ยกี่ ส บ อง ริษัท สองบริษัท ส ค อ รับ งบริษัท มีบริษัทเลวิสาหกิจเพื่อสังคมของเรา แล้วก็มีบริษัทเด็กพิเศษนะครับบริษัทอื่นๆที่ได้ก็เช่นแม่ฟ้าหลวงนะหรือว่าอภัยภูเบศร ค่ะ อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นบริษัทใหญ่ ยอดเยี่ยม ๆนะ เล เป็น ย องค์กรใหญ่ ๆ นะครับ ค่ะ ก็ผมอยากจะฝากนี้ครับว่า อยากจะให้ช่วยสร้างโอกาสการมีงานทำให้กับคนพิการนะก็จะทำให้เขาไม่เป็นภาระของครอบครัวแล้วก็สังคมนะครับ ก็อยากจะให้สนับสนุนครับ ค่ะ และส่วนตัวคนพิการเองนะคะก็ต้องมีพลังนะครับ ต้องพัฒนา ก็ เรียนรู้ด้วยใช่ไหม ค คะ รับ อาจารย์ ใช่ก็คือต้องมีความมุ่งมั่นนะแล้วก็ขยันในการทำงานนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้สังคมให้โอกาสคนพิการแล้วนะเราก็ต้องมานะพัฒนาตัวเราเองแล้วก็เข้าสู่ระบบการมีงานทำนะเราก็ไม่เป็นภาระใคร ค่ะ ครับ ช่วยกันทั้งสองฝ่ายนะ ใช่ครั คะ บ ทั้งตัวผู้พิการเองแล้วก็สังคม ครับ ค่ะ ขอบพระคุณมาก ๆ นะคะอาจารย์ เช่นกั คะ นครับ ที่กรุณาสละเวลามาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ แล้วก็เปิดโลกให้หลายคนที่ยังไม่เห็นมุมนี้มุมที่น่าชื่นชมของผู้พิการที่มูลนิธิพระมหาไถยเพื่อการพัฒนาคนพิการกับผลงานเรวิสาหกิจเพื่อสังคมนะคะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์มานพค่ะอาจารย์มานพและดิฉันลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ